Hello, my dear. This is 510202 Communicative English กับครูกาญจนาสุจิตนะคะ Well, last time ครั้งที่แล้วเราได้ทำการ introduce แนะนำ section B ซึ่งเป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งค่ะที่เกี่ยวข้องกับการสื่อภาษาอังกฤษค่ะครูให้ title ของ section B ว่าเป็น language points to ponder to think about ponder ก็คือ think about ประเด็นของภาษาที่เราควรจะนำมาใคร่ครวญมาคิดกันประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาครั้งที่แล้วค่ะก็จะพูดถึง idioms กับ metaphor idiom คือสำนวนในภาษาไทยใช่ไหมคะ metaphor ครูคิดว่ามันน่าจะเป็นคำพังเพยค่ะโอเคไปส่วนหนึ่งนะคะเรามาดูซิว่าหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ค่ะมีอะไรบ้างซึ่งเราอาจจะนำไปใช้ซึ่งไม่ใช่อาจแหละเราสามารถนำไปใช้ในการสื่อภาษากับ native speakers เจ้าของภาษาได้ในหัวข้อ B5 หัวข้อที่5ค่ะ Why are idioms and metaphors are so important? Why are idioms and metaphors so important? idiom กับ metaphor สำคัญอย่างไรประเด็นแรก They're important because they are very common เพราะว่าเขาใช้กันโดยทั่วไปเป็นกลุ่มภาษาชุดภาษาที่ very common ใช้กันเป็นสามัญมากๆ It is impossible to speak, read or listen to English without meeting idiomatic language มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะพูดหรือจะอ่านหรือจะฟังภาษาอังกฤษโดยไม่เจอกับภาษาที่มีลักษณะเป็น idiomatic เป็นสำนวน This is not something you can leave until you reach an advanced level นี่เป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถจะละเลยปล่อยเอาไว้ก่อนละเอาไว้ก่อนจนกว่าคุณจะเรียนไปในระดับก้าวหน้า advanced แล้ว All native speaker English is idiomatic คุณรอไม่ได้เพราะว่าคนพูดภาษาอังกฤษนั้นเขาจะใช้สำนวนในการพูดในการสื่อความหมายภาษากัน Every newspaper is full of metaphorical language หนังสือพิมพ์ทุกฉบับมักจะใช้ถ้อยคำที่มีลักษณะเป็นคำพังเพยเป็น metaphorical language You cannot avoid it เพราะฉะนั้นคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ or leave it หรือจะปล่อยไว้ก่อนวางไว้ก่อนนะคะจนกว่าให้เวลามันผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งนั่นเป็นเหตุผลสำคัญประเด็นที่หนึ่ง The second reason is that very often the metaphorical use of a word is more common today ความสำคัญที่สองนั่นก็คือว่าการใช้คำศัพท์ต่างๆการใช้ศัพท์ต่างๆในลักษณะที่เป็นการเปรียบเทียบเป็นคำพังเพยนั้นเนี่ยในปัจจุบันนี้เป็นเรื่องปกติไปแล้วใช้ความหมายประเภทที่เป็น metaphorical มากกว่าความหมายตามตัวอักษรมันเสียอีกยกตัวอย่าง
ถ้าพูดถึง verb plow ก็จะใช้กับ farmer เกษตรกรชาวนา plow หมายถึงไถดินคะดึงดินที่อยู่ข้างล่างคะใต้หน้าดินขึ้นมาพลิกดินขึ้นมา plow ไถ but you can plow through a long novel or report ใช้คำว่า plow through กับอะไรคะกับการอ่านนวนิยายหรือกับการอ่านรายงานที่มีขนาดยาวเราก็จะอ่านคะอย่างทะลุปรุโปร่งเราก็ใช้ metaphorical meaning ของคำว่า plow นะคะใช้ plow through นะคะทั้งที่เราไม่ได้มีอุปกรณ์ในการมาไถตัว novel นิยายของเราเลย You can plow on with your work plow on กับงานหมายถึงคุณจะต้องตัดสินใจว่าจะทำต่อหรือหยุดทำต่อหรือไม่ใช้ plow เหมือนกัน plow on with your work You can plow money into a business plow money into a business ก็คือลงทุนกับธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะในทุกแง่ทุกมุมของธุรกิจ profits ผลกำไรที่ได้จากธุรกิจ can be plowed back into a company ก็จะให้หรือว่าเป็นผลกำไรตอบแทนกลับมาสู่บริษัทA lorry รถลากรถเข็น can plow into a row of parked cars ลอรี่ก็คือรถขนาดเล็กรถขนาดเล็กสามารถจะแทรกจอดไปในที่เป็นที่จอดนะคะก็คือรถเล็กเนี่ยจะหาที่จอดได้ง่ายplow into ค่ะ Using plow in its literal farming meaning เราจะเห็นว่าในการใช้ verb plow ซึ่งปกติแล้วมันเป็นความหมายตามตัวอักษรจะใช้ในการทำเกษตรกรรม is now much rarer บัดนี้เราจะเห็นว่าใช้ในความหมายที่เกี่ยวกับการทำฟาร์มเนี่ยค่ะน้อยลงทุกทีนะคะน้อยลงทุกทีเพราะฉะนั้นเนี่ยความหมาย plow ที่ใช้ในปัจจุบันมักจะเป็นความหมายประเภท metaphor ไม่ใช่เป็นliteral meaning มันจะมีลักษณะที่เป็น non-literal uses but it is important for you to know the literal meaning แต่ว่าสำคัญไหมสำคัญคุณจะต้องรู้ว่าไอ้เจ้าศัพท์ตัวเนี้ยนะคะตามตัวอักษรแล้วมันหมายถึงอะไรคุณจึงจะเข้าใจความหมายที่เป็น non-literal meaning ของมัน Often the literal meaning creates a picture ค่ะบ่อยครั้งทีเดียวที่ความหมายตามตัวอักษรมันสามารถจะสร้างสรรค์ภาพความเข้าใจ in your mind and this picture makes the other meanings easier เมื่อมันสร้างภาพความเข้าใจของคุณในความคิดของคุณแล้วภาพที่คุณเข้าใจนั้นจะทำให้ความหมายอื่นๆง่ายต่อความเข้าใจยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นคุณจึงจำเป็นจะต้องรู้ความหมาย
literal meaning ของมันด้วยเช่นเดียวกัน The first reason เหตุผลสุดท้าย This kind of language is important is because มันสำคัญเพราะว่า fun to learn and to use สนุกสนานในการที่จะเรียนรู้สนุกสนานที่จะใช้มันในการสื่อสาร because there is so much to learn เพราะว่ามันมีหลายอย่างมากมายที่จะต้องเรียนรู้ anything which helps you to remember things is important อะไรก็ตามที่จะช่วยให้คุณจำสิ่งต่างๆได้นั้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ and if the language you are learning is more colorful และเงื่อนไขที่ว่าถ้าภาษาที่คุณกำลังเรียนอยู่เนี่ยมันมีสีสันมากไม่จืดชืดมีสีสัน and interesting นอกจากสีสันแล้วก็มีความน่าสนใจ there is more chance มันจะเกิดโอกาสมากมายเพิ่มขึ้นว่า you will remember it คุณจะจำสิ่งต่างๆที่คุณเรียนรู้เกี่ยวกับภาษานั้นๆได้ You also sound more natural นอกจากนั้นนะคะเวลาคุณใช้ภาษาอังกฤษคุณก็จะมีลักษณะที่เป็นการใช้ภาษาแบบธรรมชาติของเขาแบบเจ้าของภาษา If your English contains more idioms ถ้าคุณใช้สำนวนภาษาต่างๆได้มากมายนะคะอันนี้ก็เป็น3ประการสำคัญในแง่ที่เกี่ยวกับการใช้ภาษาที่เป็น idioms กับ metaphorจากข้อมูลที่เราคุยกันสักครู่นี้ลองมาพิจารณาทำแบบฝึกหัด5ข้อสนุกสนานตรงนี้ดู Look at these pairs of sentences จะมีประโยคที่คู่กันมาให้จงตัดสิน decide which contains a literal มาดูซิว่าประโยคไหนใช้คำศัพท์นะคะที่สื่อความหมายตามตัวอักษรให้เขียน L and which the non-literal use แล้วก็ประโยคไหนที่ใช้สื่อความหมายแบบ non-literal ไม่ตรงตามตัวอักษร write an L of the word symbol ก็คือตัวนี้ให้เราพิจารณาตัวนี้ทุกคนลองทำดูสัก5 วินาที
โอเคลองมาดูนะคะ Pair number 1A I've lost my car key ทำกุญแจหายอันนี้ก็เป็นความหมายตรงตามตัวอักษรของมัน lost something อย่างนี้เราก็จะใส่อะไรนะคะ L I've lost my confidence ความมั่นใจฉันสูญเสียความมั่นใจไม่ได้เป็นสิ่งของเพราะฉะนั้น lose confidence จึงเป็นความหมายในลักษณะที่เป็น non-literal Pair number 2A I pick up a few bargains at the market on Saturday pick up bargains ได้ของถูกของราคาถูกซื้อของได้ราคาถูกในตลาดเมื่อวันเสาร์อันนี้ก็เป็น NL I can't pick up my suitcase ฉันหยิบกระเป๋าของฉันไม่ได้ค่ะ There's too much in it หนักเกินไป literal Pair number 3A we can't sit here เรานั่งตรงนี้ไม่ได้หรอก the ground is wet ground พื้น wet เปียกอันนี้ก็เป็น literal meaning ground แต่ถ้าเป็น B นะคะที่ใช้เกี่ยวกับ idea หลักการหรือแนวความคิดอย่างที่ว่านั้นนะ will never get off the ground นำไปปฏิบัติไม่ได้เป็นลักษณะที่เป็น impractical นำไปปฏิบัติไม่ได้ใช้ ground ในความหมายที่เป็น non-literal Pair number 4A So what's your side of the story? Side of story ไม่ได้เป็นสิ่งของเพราะฉะนั้นเนี่ย side of story จึงหมายถึงเรื่องในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับในตัวคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็น NL non-literalข้อ B Somebody's put a scratch right down the side of my car มีใครบางคนขีดข่วนด้านข้างรถของฉันอันนี้เป็น literal มีรอยขีดข่วน Pair number 5A I don't know what I've done to my back It really hurts when I bend ก้มตัว back ก็คือหลังเป็น literal meaning Have you been talking about me behind my back? Talk behind someone's back. Talk behind someone's back. อันนี้เป็น non-literal แปลว่านินทาโอเคนะคะประเด็นในข้อ B6 ถามว่า Can you translate idioms คุณแปลได้ไหมสำนวนเนี่ยคุณแปลได้หรือไม่ The simplest answer to this question is no ไม่
แปลไม่ได้แปลคำต่อคำไม่ได้ This is an area อันนี้เป็นกลุ่มคำ where languages can be very different เป็นเรื่องเป็นแนวเป็นกลุ่มเป็นด้านของภาษาที่มันมีความแตกต่างกันมากมายได้ Sometimes you can translate an idiom from one language to another เป็นบางครั้งเท่านั้นที่คุณสามารถจะแปลจาก idiom จากภาษาหนึ่งไปอีกภาษาหนึ่ง but most often this is not possible แต่ส่วนใหญ่แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ทำไมจริงทำไม่ได้ดูตัวอย่าง for example ในสำนวนที่ว่า to let sleeping dog lie เดี๋ยวไปก่อปัญหาสินะคะมีคำว่า sleeping dogs ในภาษาอังกฤษถ้าเป็นบางภาษาเช่น German หรือเป็นภาษาอิตาเลียนก็จะมีความเสมอมีความเท่าเทียมกันในการที่จะพูดถึง sleeping dogs อย่าไปแย่เสือหลับของเราใช้คำว่าเสือใช่ไหมคะแต่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า dog อาจจะแปลได้ในภาษาเยอรมันกับภาษาอิตาเลียนนั่นเองค่ะแต่ไม่สามารถจะแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสหรือภาษาสเปนได้แม้แต่ภาษาไทยเราไม่ใช้ dog เราใช้เสืออย่างนี้นะคะ It is important จึงเป็นเรื่องสำคัญ that you are very careful ที่คุณจะต้องระวังอย่างมากๆ if ในเงื่อนไขที่ว่าในเงื่อนไขของการแปลสำนวนต่างๆที่ระวังก็คือ never translate an idiom word for word คำต่อคำคำศัพท์ต่อคำศัพท์ word for word you must translate the whole expressions คุณจะต้องตีความทั้งหมดไม่สามารถจะแปลคำต่อคำได้ Sometimes you'll be able to translate the English idiom into an idiom in your own language ทำได้ค่ะถ้าเราเอามาเทียบกันสำนวนนี้ตรงกับสำนวนอะไรในภาษาของเราอันนี้ก็พอทำได้แต่ก็มีข้อโต้แย้งใน however ว่า there may be no idiom ถ้าในภาษาของคุณไม่มีสำนวนที่ตรงกันกับภาษาอังกฤษ and you may just have to explain the meaning นะคะบางครั้งเนี่ยค่ะถ้าไม่เปรียบเทียบสำนวนในภาษาของเรากับภาษาอังกฤษไม่ได้ค่ะแล้วเราก็อาจจะต้องอธิบายความหมายของมันมีเหตุผลหนึ่ง One of the reasons idiomatic language is difficult to translate เหตุผลหนึ่งที่การแปลสำนวนในภาษาเป็นเรื่องยากนั่นก็คือ because it is the area of language closest to culture เนื่องจากว่ามันเป็นหน่วยภาษาหรือกลุ่มภาษาที่มันสะท้อนหรือใกล้ชิดมาจากวัฒนธรรมของผู้ใช้ภาษานั่นเองคนผู้ภาษาอังกฤษก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากคนไทยซึ่งใช้ภาษาไทย
The metaphors of one culture เพราะฉะนั้นเนี่ยคำพังเพยหรือคำเปรียบเทียบในวัฒนธรรมหนึ่ง will be different from those of another ก็จะมีความแตกต่างจากวัฒนธรรมของภาษาอื่นๆนั่นเองประเด็นนี้น่าสนใจประเด็นของหัวข้อ B7 Are idioms spoken or written English มีคำถามว่าไอ้เจ้าภาษาในรูปแบบของสำนวนนั้นน่ะเป็นภาษาพูดหรือเป็นภาษาเขียน both เป็นได้จะนำไปพูดก็ได้หรือจะนำไปเขียนก็ได้ Some people thinkมีคนบางกลุ่มคิดว่า that idiomatic language is more informal ว่าภาษาที่เป็นสำนวนเนี่ยไม่เป็นทางการมีความไม่เป็นทางการมากกว่า therefore ดังนั้น common only in spoken in English คนกลุ่มนั้นก็มีความเห็นว่าสำนวนควรจะใช้เฉพาะในภาษาพูดเท่านั้น This is partially true ตรงถูกต้องเป็นบางส่วน partial เท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดบางส่วน However idiomatic language is as fundamental to English as tenses or prepositions แต่อย่างไรก็ตามนะคะภาษาที่เป็นสำนวนนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะของข้อมูลพื้นฐานในภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐานพอๆกับพื้นฐานข้อมูลที่เกี่ยวกับการใช้ tense หรือข้อมูลที่เกี่ยวกับการใช้คำบุพบท preposition ทีเดียว If you listen to people speaking ถ้าคุณฟังผู้คนพูดภาษา or if you read a novel or a newspaper หรือถ้าคุณกำลังอ่านนวนิยายหรือหนังสือพิมพ์ you will meet คุณจะได้เจอคุณจะได้พบนะคะ idiomatic English สำนวนในภาษาอังกฤษ in all this situation ในสถานการณ์ของการอ่านนิยายในสถานการณ์ของการอ่าน newspaper หนังสือพิมพ์โอเคนะคะมีอะไรใน 8B บ้างเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วนะคะมันก็น่าสนใจว่าค่ะถ้าเรามีความรู้เกี่ยวกับการใช้สำนวนภาษาค่ะมันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเราในการสื่อความหมายเพราะว่ามันเป็นเรื่องcommonเหลือเกินที่จะต้องใช้ข้อความเหล่านั้นในการสื่อภาษาให้เข้าใจตรงกัน 8B พูดถึง everyday expressions กลุ่มคำที่เขาใช้สื่อภาษากันในชีวิตประจำวันในแต่ละวันอันนี้ก็เริ่มเข้าประเด็นของเราที่เกี่ยวกับการสื่อภาษา Spoken language ภาษาพูด is full of
เต็มไปด้วย fixed expressions เต็มไปด้วยข้อความที่มีลักษณะ fix ตายตัวเป็นลักษณะตายตัวที่ are not necessarily difficult to understand ซึ่งไม่ยากต่อความเข้าใจ but แต่มีประเด็นที่ว่า have a fixed form that does not change มีรูปแบบที่ไม่เปลี่ยนแปลงคำไหนอยู่ตรงไหนตำแหน่งที่1ที่2ที่3ก็ต้องอยู่ตรงนั้นThese have to be learned as whole expressions เพราะฉะนั้นถ้าเราจะศึกษาเกี่ยวกับ expression หรือ idioms เราต้องยกมาทั้งก้อนทั้งกลุ่มของ expression ในลักษณะที่เป็นทั้งหมดของข้อความ whole expressions These expressions are sometimes hard to find in dictionary บางครั้งถ้าเราจะไปเปิดหาความหมายหรือพยายามจะทำความเข้าใจจาก dictionary บางทีมันก็ยากเหมือนกันเพราะว่ามันมีตัวรวมคำศัพท์หลายตัวที่บางครั้งมันอาจจะไปปรากฏอยู่ในคำศัพท์ตัวที่1ของ expression ตัวที่3หรือตัวที่4อะไรประมาณนี้ So it is important to be on the lookout เพราะฉะนั้นเราควรจะได้มีความสนใจค่ะแล้วก็ระแวดระวังสำนวนต่างๆเหล่านั้นพูดถึง everyday expressions ใน Ep.8 Conversation building expressions ในชีวิตใน everyday ค่ะการที่เราจะสร้างเริ่มการสนทนานะคะเรียกว่า conversation building expressions เราจะใช้กลุ่มคำอะไรได้บ้างนะคะเราจะเริ่มพูดภาษาอังกฤษกันละ Here are some common expressions ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของ common expression ที่เขาใช้กัน that help to modify ที่จะทำให้มีการปรับใช้ or organize what we are saying นะคะจะทำให้ขยายความ modify แปลว่าขยายความก็ได้หรือจะทำในเรื่องที่เกี่ยวกับการเรียบเรียงสิ่งที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ใน conversation There are many more expressions like this นะคะนี่เป็นตัวอย่างของ expression ที่ใช้สื่อความหมายบางทีใช้คำว่า meaning บางทีใช้คำว่า function แปลว่าหน้าที่ของ expression ของกลุ่มคำเอาไว้ทำอะไรโอเคนะคะลองมาดูนะคะในตัวอย่างแรก as I was saying ทั้งหมดนี้ as I was saying I haven't seen her for years คำว่า as I was saying สื่อความหมายว่า takes the conversation back to an earlier point ก็คือใช้กลุ่มคำนี้เพื่อจะให้คู่สนทนาเรานึกย้อนกลับไปช่วงแรกที่เราเริ่มพูดคุยกันใช้ as I was saying ตีความเป็นภาษาไทยได้ยังไงดีอย่างที่พูดอย่างที่พูดมาเมื่อกี้นี้อันนี้ภาษาพูด
อย่างที่พูดมาเมื่อกี้นี้ I haven't seen her for years ฉันไม่ได้เห็นผู้หญิงคนนั้นมาเป็นเวลาหลายปีแล้วหรือใช้กลุ่มคำนี้ speaking of อะไรบางอย่าง speaking of อะไรบางอย่างค่ะพูดถึงถ้าเราคำศัพท์ตัวนี้พูดถึงสกีพูดถึงการเล่นสกี Whatever happened to Jakes พูดถึงการเล่นสกีเกิดอะไรขึ้นกับ Jakes ไอ้เจ้า speaking of อันเนี้ยค่ะมันสื่อความหมายว่าเราจะพูดเรื่องใหม่แต่ว่ายังคงมีเนื้อหาโยงกับสิ่งที่กำลังคุยกันอยู่เพราะฉะนั้นแสดงว่ากำลังพูดถึงสกีกันอยู่นะคะแต่ว่าใช้ข้อความนี้เพื่อที่จะโยงไปถึง Jake ค่ะเกิดอะไรขึ้นกับ Jake เพราะฉะนั้นเราอยากจะโยงเรื่องที่กำลังคุยกันอยู่ไปสู่อีกเรื่องหนึ่งเราก็ต้องใช้ expression อันนี้ speaking of โอเคไหมคะ If you ask me she's hating อันนี้ครูตก apostrophe s she's heading for trouble if you ask me จึงมีความหมายว่า if you want my opinion ถ้าถามฉันนะถ้าถามฉันว่าฉันคิดยังไง if you ask me ฉันคิดยังไงนะคะถ้าถามฉันนะในหรือจะบอกว่าในความคิดของฉันคิดว่านะคะไม่ต้องใช้ I think ใช้ if you ask me เขาใช้กันแบบนี้ if you ask me ฉันคิดว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยกำลังวิ่งไปหาความเดือดร้อน she's heading for trouble พุ่งไปหาความเดือดร้อนวิ่งไปหาความเดือดร้อน that reminds me ผู้ข้อความนี้เพื่อจะสื่อความหมายว่า something in the conversation bring something else to mind มีบางอย่างในการคุยกันนั้นเนี่ยทำให้เขานึกถึงอะไรบางอย่างได้ที่ไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขากำลังคุยกันอยู่ That reminds me ค่ะทำให้นั่นทำให้นึกขึ้นมาได้ประมาณนี้เทียบคร่าวๆนะคะในเรื่องของความหมายของ expression เหล่านี้ I haven't called George yet ฉันยังไม่โทรไปหาจอร์จเลยฉันคงไปพูดอะไรเกี่ยวกับจอร์จว่าฉันจะโทรไปหาเขาแต่ว่าอะไรบางอย่างในบทสนทนาทำให้นึกขึ้นมาได้ว่าตายแล้วยังไม่ได้โทรไปหาจอร์จหรือ expression แบบนี้ Come to think of it did he give me his number after all I think he may have forgotten something in the conversation อันนี้คุยย่อไว้นะคะไม่มีที่ makes you realize there may be a problem a question about something ก็คล้ายๆกับนะคะ that reminds me come to think of it นะคะก็ประมาณว่านึกขึ้นมาได้นะคะนึกขึ้นมาได้ว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้หรือเปล่าแต่ฉันคิดว่าเขาคงลืมให้
เราจะเจอ expression เหล่านี้เวลาที่เราไปพูดคุยกับเจ้าของภาษาหรือแม้แต่เราดูในซีรีส์ต่างๆในซิทคอมต่างๆนะคะอ่านหนังสือพิมพ์อ่านนิยายเราก็จะเจอ expression เหล่านี้ซึ่งเราควรจะฝึกใช้อย่างน้อยๆอ่านข้อความเหล่านี้นะคะหลายๆครั้งก็อาจจะทำให้เราเข้าใจหรือว่าจำในสิ่งที่ควรจะเอาไปใช้ได้นอกจากประเด็นที่เกี่ยวกับ expression ที่เอาไว้ใช้เสริมเอาไว้เติมในขณะที่กำลังพูดคุยกันในหัวข้อที่เรียกว่า conversation building expressions นะคะใน Ep.8 ค่ะพูดถึงคำประเภท keywords ซึ่งที่สำคัญก็จะพูดถึงคำว่า this กับ that เป็นตัวอย่างของ keywords that occur in several expressions this กับ that ปรากฏอยู่ในกลุ่มคำที่เขาใช้ในการสื่อภาษากันมากมายเช่น this is it this is it this is it ก็คือมีความหมายว่า this is an important point ใช่แล้วใช่แล้วนะคะใช่แล้วใช่เลย อะไรก็ได้ that's it that's it that's it ก็คือสำเร็จแล้วthat's it สำเร็จแล้วนี่เป็นตัวอย่างนะคะหรือ we talked about this and that this and that that's it that's it this is it this is it that's it this and that หรือ this that and the other นะคะก็เป็น expression เดียวกันจะใช้ this and that หรือ this that and the other ก็จะมีความหมายถึง various unimportant matters คุยกันโน่นนั่นนี่ไม่สำคัญก็แปลว่าประเด็นสิ่งที่พูดคุยกันนั้นไม่สำคัญค่ะคุยไปเรื่อยๆคุยกันเรื่อยเปื่อยไหมไม่สำคัญเป็นภาษาพูดคุยกันเรื่อยเปื่อย this and that หรือ this that and the others หรือตัวอย่าง so that's that so that's that แปลว่าเห็นด้วย so that's that ใช่เลยเห็นด้วยยอมรับนะคะก็จะมีใช้ประมาณนี้
มาดูในประเด็นข้อ B8.3 มันมี common expressions ที่เอาไว้ใช้เพื่อขยายความค่ะเพื่อขยายความที่เขาใช้มากก็จะมีประมาณ1 2 3 4 5 6ตัวอย่างอันนี้ใช้มากที่สุดเป็น common ใช้กันโดยทั่วไปเป็นปกติของการคุยกัน expressions อันแรก if worst come to worst worst มันมาจากคำว่า bad แย่ไม่ดีแย่กว่า worse than แย่ที่สุดไม่มีอะไรดีแล้วค่ะ the worstมีที่สังเกตนะคะถ้า worse than สะกดด้วย WORSE แต่ถ้าที่สุด WOR เหมือนกันแต่ลงท้ายด้วย ST แย่ที่สุดโอเค if worst comes to worst we have to cancel the trip ถ้ามันเลวร้ายลงคะไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะถ้าไม่มีอะไรดีขึ้นเราก็จะต้องยกเลิก if worst comes to worst จึงมีความหมายว่า if the situation gets really bad ถ้าสถานการณ์มันไม่ดีนะคะไม่ดีแย่ลงเลวร้ายที่สุดลงเราก็จะต้องยกเลิกการเดินทางหรือในตัวอย่าง expressions ที่เกี่ยวข้องกับการใช้เพื่อจะ modify ขยายความในสิ่งที่กำลังพูดคุยกัน if all else fails we could fax them if all else fails ทั้งหมดนี้นะคะ1 2 3 4คำนี้ไปด้วยกันเป็น1กลุ่ม expressions จะมีความหมายว่าถ้าไม่ประสบความสำเร็จใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นplan A plan B ไม่ประสบความสำเร็จ if all else fails เราก็จะ fax them เราจะส่งโทรสารไปบอกพวกเขาค่ะ fax อันนี้แปลว่าพยายามค่ะอย่างยิ่งหลาย plan ที่สุดแล้วถ้าทั้งหมดมัน fail ค่ะหรือ expressions ที่3ยาวนิดนึง what with one thing and another what with one thing and another what with one thing and another I haven't had time to reply to her letter what with one thing and another มีความหมายว่าเนื่องจากค่ะมีสิ่งต่างๆเข้ามาแทรกค่ะ because of a lot of different circumstances นะคะเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่นะคะจึงทำให้ฉันไม่มีเวลาที่จะตอบจดหมายของผู้หญิงคนนั้นนั่นนี่เข้ามาเอาไว้แก้ตัวมั้งค่ะ what with one thing and another I'm sorry I haven't had time to reply to your letter ประมาณนี้โอเคนะคะเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ไม่มีเวลาที่จะมานั่งมีสมาธิตั้งใจที่จะตอบจดหมายได้เลยหรือกลุ่มที่4
when it comes to อะไรบางอย่างคล้ายๆกับนะคะคล้ายๆกับจะพูดถึงค่ะเรื่องบางอย่างค่ะ talking about ski เมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ speaking of skiing speaking about ski ใช่ speaking of ski เหมือนกัน when it comes to restaurant ถ้าพูดถึงอะไรบางอย่างฮะแต่ในตัวอย่างนี้ถ้าพูดถึงภัตตาคารแล้วเราก็เมืองนี้ค่ะ is not that good ไม่มีภัตตาคารที่ดีๆเท่าที่กำลังพูดคุยกัน not that good ไม่ดีเท่า not that bad ไม่ได้เลวขนาดที่เรียกว่ารับไม่ได้ not that good ก็คือไม่ได้ดีเท่าที่จะรับได้ในแง่ของร้านอาหารภัตตาคาร as far as I am concerned เราจะเห็นนี้บ่อยมาก as far as I am concerned we can eat at any time as far as it affects me หรือ from my point of view นะคะต้องการจะแสดงความคิดเห็นนั่นเองค่ะ as far as I am concerned ถ้าถามฉันแล้วก็เราจะรับประทานอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ at any time หรือตัวอย่างสุดท้าย as luck would have it ค่ะถ้าโชคดี by chance หรือโดยบังเอิญas luck would have it she was out when I call ค่ะผู้หญิงคนนั้นไม่อยู่บ้านเมื่อฉันโทรไปหาเขา as luck would have it ค่ะโดยบังเอิญ by chanceในประเด็น B.8.1 ถึงค่ะ B.8.3 นะคะก็จะมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ expression ที่เป็น common ที่เป็น everyday expression มีแบบฝึกหัดสนุกให้ทำอีกแล้วลองมาดูกันนะคะ everyday expressions complete the fixed expressions in these sentences คำขึ้นต้นด้วยคำเมื่อกี้นี้คืออะไรนะเนื่องจากมันเป็น exercise 11คุณจะทำให้บางข้อนะคะที่เหลือคุณต้องไปเติมเอาเอง come to think of it
if you อะไรบางอย่าง the economy is going to get much worse before it gets any better เศรษฐกิจกำลังจะแย่ลงมากก่อนที่มันจะเริ่มดีขึ้นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ vacations what are you planning to do on yours คุณวางแผนจะทำอะไรในวันหยุดของคุณในวันลาของคุณ vacation that I have a message for you from Maria ฉันมีข้อความจากมาเรียมาให้เธอมาให้คุณแปลว่ามาเรียฝากข้อความมาให้คุณจริงนะคะ as before the telephone interrupted us แทรกคุยกันแล้วก็มีเสียงโทรศัพท์แทรกเข้ามา we plan to take a long vacation next summer ก็เลยคุยต่อนะคะว่าในช่วงวันหยุดของเราในฤดูร้อนครั้งหน้านี้เราจะลาหลายวัน long vacation ครูทำข้อ1ให้แล้วใช่ไหมครูทำข้อ5 as I was saying Number 2, which of the expressions with this and that would be most suitable for the second parts of these mini dialogues? What were you and Mike talking about? คุยเรื่องอะไรกันคุณกับไมค์คุยอะไรกัน อยากรู้เราจะต้องบอกไหมครูทำให้1ข้อ Oh this and that ไม่มีอะไรหรอกเรื่อยเปื่อยหรือจะใช้อะไรดีคะ This that and the others and the other How many more มีอีกไหม No more actually ประมาณนี้ Here comes the big announcement we've been waiting for มาแล้วการประกาศเรื่องใหญ่ที่เราคอยมาเป็นเวลานาน Number 4, okay, I'll take our decisions to the committee เอาละฉันจะนำการตัดสินใจครั้งนี้ของเราเข้าสู่คณะกรรมการ Alright, so thanks ลองเติมดูนะคะ Which expressions contain the following keyword มี expressions อะไรที่มีคำว่าคำ luck fails worst far thing อยู่ด้วย
ประมาณนี้โอเคนะคะที่เหลือคุณลองเติมดูนะในหัวข้อ B.9 นะคะ B9 พูดถึง idioms and fixed expressions โดยทั่วไปแล้วค่ะมีประเด็นที่เกี่ยวกับ idioms หรือว่าข้อความที่มันมีลักษณะที่เป็น fixed expression ที่ใช้โดยทั่วไปมีอะไรบ้างพูดถึง idioms affix expressions idioms ก็คือกลุ่มคำที่มีตำแหน่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ที่ครูบอกว่ามันเป็น fixed expressions with meaning ที่มีความหมาย that are not always clear or obvious มีความหมายที่ไม่ได้สื่อความหมายชัดเจนหรือเห็นได้อย่างชัดเจนเสมอไปยกตัวอย่าง idiom ที่อาจจะสื่อความหมายได้ไม่ clear หรือไม่ obvious เช่น to feel under the weather รู้สึก under the weather ซึ่งหมายถึงไม่สบาย to feel unwell ไม่สบายป่วยเป็นลักษณะที่เป็นแบบฉบับของ idiom ทีเดียวก็คือมักจะ not always clear or obvious the words do not tell us what it means but the context usually help เพราะฉะนั้นบางครั้งเราจะดูแค่ความหมายศัพท์หรือความหมายของ expression โดยดูจากศัพท์ต่างๆเหล่านี้ไม่ได้สิ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจก็คือ context บริบทนั่นเองว่า idioms พวกนี้ไปอยู่ในบริบทที่เกี่ยวข้องกับอะไรโอเคนะคะ B อันนี้ควรจะเป็น9 B9.1 Tips for remembering idioms มีเคล็ดลับในการที่เราจะจำนะคะความหมายของ idioms ได้นั่นก็คือ think of idioms as units เวลาที่เราพบ idiom ที่ไหนให้คิดว่ามันเป็น1หน่วยของ1คำศัพท์นั่นเองเพราะฉะนั้น1หน่วยของ idioms อันนี้ to feel under the weather 1คือ1หน่วย1ความหมายที่1กลุ่มคำที่มีความหมายว่า to feel unwell always record the whole phrase เวลาที่เราจะเก็บจดโน้ตเราต้องจดทั้งกลุ่มแบบนี้รวมทั้ง along with รวมทั้ง information on grammar and collocations collocations ก็คือคำที่มีความหมายคำหรือกลุ่มคำที่มีความหมาย
มีความหมายทำนองเดียวกันเช่น This can opener ที่เปิดกระป๋องทีนี้ has seen better days อันนี้ก็เป็นสำนวนที่เกี่ยวกับ can opener It is very old and broken down ค่ะสำนวนตรงนี้ has seen better days จึงมีความหมายว่าไอ้เจ้าที่เปิดกระป๋องอันเนี้ยมันเก่ามันอายุมากแล้วก็พังบางส่วน usually about things always perfect tense form ที่จะต้องให้ข้อสังเกตตั้งข้อสังเกตก็คือว่าถ้าใช้สำนวนนี้แปลว่าเก่าแก่เหลือเกินใช้การแทบจะไม่ได้ tense ที่สำคัญคือจะต้องเป็น perfect tense เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพหูพจน์ตรงนี้ก็จะต้องเป็น have seen better days นะคะเป็น present perfect Idioms are often informal สำนวนส่วนใหญ่อย่างว่านะคะมักจะไม่เป็นทางการเท่าไหร่นักคำว่าเท่าไหร่นักก็คือ often นั่นเอง and include และมักจะรวมเอา a personal comment รวมเอาความคิดเห็นส่วนบุคคลมาใช้กับสถานการณ์ต่างๆ idioms บางครั้งจึงสื่อความหมายในลักษณะตลกขบขันหรือบางทีก็มีลักษณะ ironic ประชดประชัน sarcastic as with another informal words ดังนั้นนะคะถ้าจะใช้กับคำศัพท์ใดๆที่เป็นลักษณะไม่เป็นทางการ be careful จงระวัง how you use them ระวังการนำidiom ต่างๆไปใช้เพราะเนื่องจากมันมีลักษณะเป็น informal Never use them just to sound fluent จงไม่ใช้อย่าใช้ idioms เพื่อแสดงความคล่องแคล่วในการพูดภาษาหรือต้องการจะแสดงว่าเก่งภาษาอังกฤษมิฉะนั้นแล้ว you run the risk คุณจะเจอกับความเสี่ยง of being too intimate เสี่ยงที่จะเสี่ยงแสดงออกซึ่งความสนิทสนมความชิดเชื้อความสนิทสนม or informal when you don't mean to be กับบุคคลเมื่อคุณไม่ได้ตั้งใจจะแสดงความสนิทสนมแต่การใช้ภาษาของคุณมันจะสื่อความหมายว่าคุณไม่ถือตัวไม่ถือตัวแล้วก็ต้องการตีสนิทสนมคนที่เป็นคู่สนทนากับคุณก็จะตีสนิทเข้ามารุ่มร่ามนะคะอาจจะพูดจาไม่ดีกับคุณได้ทั้งที่คุณไม่ได้ตั้งใจและนี่เป็นเรื่องที่ต้องระวัง
ข้อสังเกตอีกอันหนึ่งในข้อ B9.1 ก็คือ idioms can be grouped in a variety of ways การรวมกลุ่มคำที่เป็นสำนวนก็จะมีรูปแบบนะคะที่หลากหลาย Use whichever way you find most useful to help you remember them ลองใช้วิธีการใดๆก็ตามที่มันมีประโยชน์ที่จะทำให้คุณจำได้เช่นอาจจะใช้ข้อสังเกตทางด้านไวยากรณ์นะคะเช่น idiom อันเนี้ยประกอบไปด้วย verb แล้วก็ object verb และกรรม verb คือ pull verb คือ poke pull อะไรนะคะ pull a fast one ก็จะสื่อความหมายว่าหลอกลวงใครบางคนตบตา trick เล่นอุบายกับบุคคล poke your nose in แปลว่ายุ่งนะคะยุ่งเข้าไปยุ่งกับเรื่องคนอื่นด้วยการยื่นจมูกเข้าไป poke your nose in แปลว่ายุ่งเรียกว่าอะไรดีแทรกยุ่งเรื่องคนอื่นหรือคุณอาจจะสังเกตว่ากลุ่มอีเดียมที่คุณสนใจนั้นมันประกอบไปด้วย verb แล้วก็กลุ่มที่ขึ้นต้นด้วย preposition verb be preposition in verb feel preposition down แบบนี้ก็ได้นะคะยกตัวอย่าง verb บวก prepositional phrase be in seventh heaven be in seventh heaven extremely happy elated นะคะแปลว่ามีความสุขอย่างล้นเหลือมันมีสำนวนที่เราเจอเมื่อกี้นี้ over the moon ใช่ไหมคะหรือ verb บวก prepositional phrase ตัวอย่างที่สอง feel down in the dumps down in the dumps ถูก dumps นะคะรู้สึกค่ะเสียใจเศร้าใจเทก็คือมาจากคำว่า dump ค่ะในหลุมที่เขาเอาขยะไปเทถูก dump อันนี้เป็นที่สังเกตในเรื่องของค่ะไวยากรณ์คือเอา verb ตั้งข้อสังเกต verb แล้วตามด้วยอะไรถ้าตามความหมายของ idiom นะคะเช่นเราอาจจะบอกว่ามันเป็นชุดของ idiom ที่เอาไว้บรรยายบุคลิกบรรยายนิสัยของคนหรือสติปัญญาของคน intellect เช่น he takes a cake ก็จะสื่อความหมายว่าค่ะเขาเป็นคนที่แย่ที่สุดในบรรดากลุ่มคนอื่นๆ he takes a cake เขาได้เค้กไปเลยเป็นคนที่แย่มากหรือ to be you are a pain in the neck เธอเนี่ยเป็นคนที่ค่ะ difficult person เป็นคนแสบ pain ความเจ็บคอปวดคอเธอเป็นคนที่มีลักษณะเป็นความเจ็บปวดนะคะของคอทีเดียวนะเป็นตัวแสบครูขออนุญาตใช้ภาษาพูด
she's the pain in the neck he's the pain in the neck เขาเป็นตัวแสบหรือข้อสังเกตแบบที่3โดยดูจาก verb หรือ keyword อื่นๆนะคะเช่น idiom ที่ใช้กับ make ก็จะเป็น keyword Don't make a mountain out of a molehill ก็จะมีความหมายว่าอย่า exaggerate the importance แปลว่าเกินจริงที่แทบจะเป็นไปไม่ได้นะคะเพียงแค่ไอ้เนินไอ้ดินกองดินที่ไอ้ตัวแมลงในใต้ดินมันขุดขึ้นมาก็จะใช้คำว่า mountain ทีเดียวไม่ใช่มันเป็นเพียงแค่ hill a molehill เล็กๆ Since losing my job ตั้งแต่ฉันตกงาน I can barely make ends meet นะฮะประเด็นก็คือเราก็จะจำคีย์เวิร์ด make ends meet นะคะก็คือ manage on my income barely แทบจะไม่ใช้ไม่สามารถใช้จ่ายได้ค่ะต้นเดือนจนถึงปลายเดือนทีเดียว makes ends meet นะคะเดือนชนเดือนต้นเดือนชนปลายเดือน make ends meet นี่ก็เป็นคำแนะนำค่ะที่น่าสนใจเหมือนกันแต่ที่ครูสนใจก็คือเป็นเจ้าพวก idioms นะคะที่เป็นตัวอย่างมีกิจกรรมปิดท้ายที่สนุกมากถึงมากที่สุด Try to complete the following using words given shot bucket plate block handle pie นะคะเรามาลองดูสิBig promises that will never materialize คำสัญญาที่ไม่สามารถจะเป็นจริงได้ทำให้มันเป็นวัสดุหรือเอกสารขึ้นมาได้ The tiny amount donated ที่บริจาค is just a drop in the compare with the huge amount needed tiny amount compare with a large amount I have enough on my as it is ฉันเจอมามากพอแล้วค่ะเท่าที่เป็นอยู่ I can't do that job too ฉันทำไม่ได้เพราะว่าเต็มมือ have more than enough work When I told her what I thought she just flew off the and shouted at me lost her temper flew off อะไร His father was a gambler too พ่อของเขาก็เป็นนักพนันชอบเล่นการพนันเหมือนกัน He's a real tip of the O just like one's parents tip of the O ก็เหมือนกับเคาะออกมาจากพิมพ์เดียวกันแตกบินออกมาจาก the O
block ไหมเติมกันเติมแล้วเดี๋ยวครูไปเช็คจาก dictionary อีกทีหนึ่ง I wasn't really sure of the answer so I guessed it was just in the dark shot ที่แปลว่ายิงปืนเดาไม่รู้ก็เลยเดาความหมายเหมือนกับยิงปืนในที่มืดเป็น a wild guess เดาสุ่มI have enough on my plate โอเคนะคะเดี๋ยวครูเติมแค่2ข้อนี้เอาไว้ก่อนคุณมีเวลาลองเติมให้ครบดูนะคะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าครูจะมาเฉลยว่าที่เหลือคืออะไรโอเค That's enough for today I have to say goodbye to you bye bye and see you next time take care of yourself my dear bye